อดเติบโตขึ้นมาด้วยความโปรเสียงของตัวเองสำหรับเขาคำพูดเป็นเหมือนเขาวงกตทุกประโยคเริ่มต้นด้วยความหวังว่าจะมีทางออกแต่บ่อยครั้งเขาก็หลงทางในเขาวงกตนั้นในขณะที่เด็กคนอื่นพูดเหมือนกลืนคำพูดลงไปแต่ทุกตัวอักษรของเขาติดอยู่ในปากสะท้อนกลับเหมือนชนกับกำแพงมันเป็นปีแรกของเขาที่โรงเรียนเขาอายุ5 ขวบและพูดชื่อของตัวเองติดอ่างและจากช่วงเวลานั้นสำหรับทุกคนชื่อของเขาไม่ใช่เอลิออดอีกต่อไปแต่เป็นเด็กติดอ่างการล้อเลียนครั้งแรกเสียงหัวเราะครั้งแรกบาดแผลเล็กๆที่เริ่มต้นในช่วงเวลานั้นกลายเป็นเปลือกหนาเมื่อเวลาผ่านไปครูท่ามกลางมือที่ยกขึ้นอาสาอ่านการบ้านเมื่อพวกเขาเลือกเขาหัวใจของเขาจะเต้นแรงมือของเขาจะเหงื่อออกลิ้นของเขาจะชาและเขาจะก้มหน้าจากนั้นทุกคนจะหันหน้าหนีจากเขาแม้แต่การสบตาก็ยากแล้วในตอนนี้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเอลิออดเลือกที่จะไม่พูดเขาสร้างความมองไม่เห็นให้กับตัวเองเขาใช้ความเงียบเป็นที่หลบภัยคำพูดของเขาอาศัยอยู่ในสมุดบันทึกประโยคที่เขาเขียนนั้นลื่นไหลและแม้กระทั่งสวยงามแต่ทุกอย่างที่ออกจากปากของเขานั้นแตกเป็นชิ้นและขาดหายบางครั้งก่อนนอนตอนกลางคืนเขาจะยืนหน้ากระจกพูดกับตัวเองใบหน้าของเขาจะแดงดวงตาของเขาจะเต็มไปด้วยน้ำตาแต่เขาก็ทำซ้ำทุกคืนคำเดิมๆด้วยความเจ็บปวดเดิมๆเหมือนกับว่าวันหนึ่งกุญแจนั้นจะถูกเปิดเมื่อเขาไปมหาวิทยาลัยพารานี้ยังคงอยู่กับเขาแต่ตอนนี้เขาได้เรียนรู้ที่จะรับมือกับมันในแบบที่ต่างออกไปเขาพัฒนาตัวเองในด้านการเขียนจนถึงจุดที่อาจารย์ต่างชื่นชมทุกบทความที่เขาเขียนผู้คนตีความเงียบของเขาว่าเป็นความจริงจังแต่ในใจของเอลเลียตยังคงมีเด็กคนหนึ่งบนเวทีนั้นติดอยู่กับวันที่เขาไม่สามารถพูดชื่อของตัวเองได้ในช่วงปลายปีสุดท้ายจะมีการเลือกผู้พูดสำหรับพิธีจบการศึกษามีการประกาศเชิญชวนให้นักเรียนทุกคนแบ่งปันบทความที่มาจากใจของคุณกับเราเอลเลียตคิดอยู่หลายวันแล้วคืนหนึ่งเขาเปิดสมุดบันทึกของเขาเริ่มเขียนบังคับเปล่าค่อยๆไหลออกมาเขาเล่าเรื่องราวของเขาเกี่ยวกับการพูดติดอ่างความอับอายในวัยเด็กของเขาคืนที่โดดเดี่ยวหน้ากระจกแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่เคยยอมแพ้แม้ว่าเขาจะไม่พูดแต่เขาไม่เคยหยุดพูดในใจของเขาทุกคำที่เขาเขียนเหมือนเป็นการชดเชยสิ่งที่เขาไม่สามารถพูดได้มาหลายปีบทความนี้เหมือนจดหมายถึงเด็กในตัวเขาเสียงของคุณอาจจะบาดเจ็บเขาบอกกับตัวเองแต่คุณยังสามารถเล่าเรื่องได้เขาส่งบทความและไม่กี่วันต่อมาก็มีอีเมลเข้ามาคุณได้รับเลือกให้เป็นผู้พูดในพิธีจบการศึกษาในขณะนั้นทุกอย่างหยุดนิ่งความดีใจและความกลัวเริ่มแข่งขันกันหัวใจของเขาเต้นเร็วมากเหมือนจะกระเด็นออกจากอกโรงเรียนเลือกเขาแต่มีสิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่รู้เอลเลียตพูดไม่ได้หรืออย่างน้อยเขาคิดเช่นนั้นวันพิธีมาถึงเมื่อเขาขึ้นเวทีกระดาษในมือสั่นไปตามมือของเขาห้องโถงเต็มไปด้วยนักเรียนอาจารย์ครอบครัวและแม่ของเขานั่งอยู่แถวหน้าเมื่อสายตาของเขาพบกับสายตาของแม่เขารู้สึกสงบลงชั่วขณะในสายตานั้นมีคำหนึ่งว่าคุณทำได้เอลเลียตหยิบไมโครโฟนขึ้นมาเขาสูดลมหายใจลึกเข้าไปและเริ่มพูดประโยคแรกยังไม่จบมีบางคนหันหัวไปผู้หญิงคนหนึ่งขมวดคิ้วและเริ่มฟังแต่ไม่มีเสียงหัวเราะเอลซ่าพยายามอีกครั้งเพื่อจบประโยคคำพูดติดอยู่ในลำคออีกครั้งแต่คราวนี้เขาไม่หนีเขายังคงพูดต่อไปทุกครั้งที่เขาติดอ่างห้องโถงยิ่งเงียบลงทุกครั้งที่เขาหยุดความชื่นชมในสายตาของผู้คนยิ่งเพิ่มขึ้นเพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นที่นั่นไม่ใช่การพูดที่สมบูรณ์แบบเป็นความกล้าหาญที่แท้จริงเมื่อเขามาถึงกลางข้อความเสียงของเขาชัดเจนขึ้นเพราะในขณะนั้นเขาตระหนักได้ว่าฝูงชนไม่ได้ต้องการให้เขาสมบูรณ์แบบแต่ต้องการให้เขาเป็นตัวจริงต้องการให้เขาเป็นตัวเองด้วยเสียงที่บาดเจ็บเมื่อเขาพูดจบเขาก็ลดกระดาษลงมีความเงียบอยู่ไม่กี่วินาทีจากนั้นทั้งห้องโถงก็เริ่มปรบมือยืนขึ้นผู้คนนับร้อยน้ำตาไหลในขณะนั้นมีบางอย่างเปลี่ยนไปในใจของเขาเสียงของเขาไม่ใช่แหล่งของความอับอายอีกต่อไปแต่กลายเป็นพลังและเสียงนั้นสัมผัสถึงหัวใจของผู้อื่น
ภายในไม่กี่เดือนคำพูดของเขาแพร่กระจายบนโซเชียลมีเดียมีผู้คนนับล้านรับชมพวกเขาเรียกเขาว่าชายที่พูดด้วยการติดอ่างเขาถูกเชิญไปบรรยายที่การประชุมต่างๆเขาขึ้นเวทีทุกครั้งเขาไม่ปิดบังการติดอ่างของเขาเขาจงใจหยุดชั่วคราวเขาจงใจสะดุดเพราะการหยุดชั่วคราวเหล่านั้นไม่ใช่ความอับอายอีกต่อไปมันเป็นส่วนหนึ่งของการเล่าเรื่องเอลียไม่ใช่แค่ผู้พูดอีกต่อไปเขาเป็นชายที่เผชิญหน้ากับความกลัวในตัวเองด้วยสิ่งที่บาดเจ็บของเขาให้กำลังใจผู้คนนับพันและวันหนึ่งนักข่าวคนหนึ่งถามเขาแล้วคุณยังติดอ่างอยู่ไหมเอลียยิ้มบางครั้งแต่ตอนนี้มันไม่หยุดฉันอีกต่อไปเพราะฉันได้ตระหนักว่าผู้คนไม่จำได้ว่าคุณพูดได้สมบูรณ์แบบแค่ไหนแต่ช่วงเวลาที่คุณกล้าใช้เสียงของคุณพวกเขาจะไม่มีวันลืมเรื่องที่2อิซาเบธเกิดที่ขอบทะเลทรายที่ดวงอาทิตย์ขึ้นจากที่เดิมทุกเช้าที่ดินที่โหยหาน้ำหยดเดียวมาหลายปีที่ผู้คนหายใจช้าลงแม้กระทั่งตอนหายใจชื่อของหมู่บ้านนั้นเหมือนจะถูกลืมไปแล้วมีอยู่ในแผนที่แต่ไม่เคยถูกกล่าวถึงไม่มีใครย้ายไปที่นั่นส่วนใหญ่จะย้ายออกไปอย่างเงียบๆแต่อิซาเบธยังคงอยู่ตอนเธอยังเด็กแม่ของเธอเล่านิทานให้ฟังทุกคืนนิทานส่วนใหญ่เกิดขึ้นในป่าเด็กๆที่เดินเล่นท่ามกลางต้นไม้ยักษ์ย้ายหมู่บ้านที่ตื่นขึ้นด้วยเสียงนกอิซาเบธหลับตาเธอจมดิ่งลงไปในสีเขียวของป่าในนิทานเหล่านั้นแต่เมื่อเธอตื่นขึ้นในตอนเช้าภาพที่เห็นก็ยังคงเหมือนเดิมเสมอดินสีเหลืองพื้นดินที่แตกร้าวและกิ่งไม้แห้งที่ปลิวไปตามลมเช้าวันหนึ่งเมื่อเธออายุเพียง1 หรือ 2 ขวบในซากปรักหักพังหลังอาคารโรงเรียนเก่าเธอพบกระป๋องสนิมเก่าๆใบหนึ่งข้างในมีเมล็ดแห้งที่เกือบจะขึ้นราอยู่ไม่กี่เมล็ดบนเมล็ดมีฉลากที่เหลืองซีดเขียนว่าโอ๊กใหญ่อยู่ในมือของเธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับมันแต่ความรู้สึกภายในใจของเธอกระซิบว่าเมล็ดเหล่านั้นยังมีโอกาสอยู่เธอกลับบ้านไปหาแม่ของเธอใช้ถ้วยกาแฟเก่าแม่ไม่ใช้แล้วเธอเติมดินลงในถ้วยกาแฟเล็กน้อยใส่เมล็ดลงไป1 เมล็ดและเริ่มรดน้ำถ้วยนั้นทุกเช้าหลายวันผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น1 สัปดาห์ผ่านไปในถ้วยมีเพียงดินเปียก2 สัปดาห์3 สัปดาห์แต่เธอไม่ยอมแพ้รดน้ำทุกเช้ากล่าวสวัสดีทุกเย็นเช้าวันหนึ่งเธอเห็นยอดเขียวเล็กๆโผล่ขึ้นมาตรงกลางถ้วยมีต้นอ่อนกำลังเติบโตมันหายใจได้และในขณะนั้นอิซาเบธตัดสินใจบางอย่างวันหนึ่งเธอจะสร้างป่าในกลางทะเลทรายนี้ปีถัดมาเธอปลูกเมล็ดอีก3 เมล็ดปีต่อไปอีก5 เมล็ดการหาเมล็ดเป็นเรื่องยากบางเมล็ดเธอสั่งซื้อจากอินเทอร์เน็ตบางเมล็ดเธอเก็บจากบ้านร้างในเมืองหลายเมล็ดไม่เคยงอกเลยบางต้นแห้งเหี่ยวบางต้นล้มลงในพายุแต่อิซาเบธยังคงทำต่อไปเธอตื่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเพื่อรดน้ำต้นกล้าเธอสร้างร่มเงาให้พวกมันเมื่อมีลมพัดเธอค้ำยันต้นไม้ไว้ในฤดูร้อนที่แห้งแล้งเธอแบกถังน้ำบนบ่าและรดน้ำให้แต่ละต้นทีละต้นในช่วงต้นวัย20ของเธอมีต้นไม้5 ต้นบนเนินเขานอกเมืองเมื่อเธออายุ30จำนวนต้นไม้ก็เกิน100 ต้นแล้วชาวบ้านในตอนแรกหัวเราะเยาะเธอพวกเขาพูดว่าที่นี่จะมีต้นไม้โตได้ยังไงพวกเขาพูดว่าที่นี่มีแต่ฝุ่นแทนใบไม้แต่อิซาเบธไม่ได้ฟังเธอไม่ตอบพวกเขาและไม่พยายามอธิบายตัวเองเพราะเธอพูดด้วยความอดทนในภาษาที่เงียบสงบกับดินเมื่อเวลาผ่านไปผู้คนเริ่มเปลี่ยนแปลงผู้สูงอายุที่มาพักผ่อนใต้ร่มเงาของต้นไม้แม่ที่พาลูกมาเล่นแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวที่อยากรู้อยากเห็นจากที่อื่นต้นไม้ของอิซาเบธค่อยๆกลายเป็นศูนย์กลางของเมืองวันหนึ่งภาควิชาภูมิศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งขณะทำงานเกี่ยวกับแผนที่การกลายเป็นทะเลทรายได้ตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมใหม่พวกเขาเห็นเส้นสีเขียวในกลางพื้นที่แห้งแล้งนั้นเส้นตรงที่ไม่เป็นธรรมชาติพวกเขาทำการวิจัยพวกเขามาที่สนามและพบด้วยความประหลาดใจว่าเส้นนี้คือเส้นที่อิซาเบธหัดปลูกด้วยมือของเธอเองทีละต้นเป็นเส้นที่ประกอบด้วยต้นไม้312ต้นชีวิต312ชีวิตลมพัดปลิวยืนหยัดไม่ถูกแดดเผาแต่กลับอย่างรากลงในดินหนังสือพิมพ์ระดับชาติมาที่เมืองเพื่อสัมภาษณ์
มีการเสนอรางวัลด้านสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยต่างๆต้องการให้เธอไปพูดคุยแต่อิซาเบลยังคงตื่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้นทุกเช้านั่งยองๆที่โคนต้นไม้เพื่อตรวจสอบดินในการสัมภาษณ์เดียวที่เธอให้กับสื่อเธอพูดเพียงประโยคเดียวว่าปาฏิหาริย์บางอย่างเพียงแค่ไม่ถูกสังเกตเพราะพวกมันเคลื่อนที่ช้ามากแต่พวกมันไม่หยุดเวลาผ่านไปหลายปีป่าเติบโตขึ้นผู้คนเริ่มย้ายเข้ามาในเมืองเมื่ออิซาเบลเข้าสู่วัย60พื้นที่นั้นได้กลายเป็นพื้นที่คุ้มครองแล้วเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติโรงเรียนจัดทัศนศึกษาเป็นประจำเด็กๆอ่านหนังสือใต้ร่มเงาของต้นโอกอวันหนึ่งเด็กหญิงตัวเล็กๆนั่งข้างๆเธอแล้วหันมาถามต้นไม้ทั้งหมดนี้คุณปลูกเองหรือเปล่าอิซาเบลยิ้มเธอค่อยๆพยักหน้าไม่ฉันแค่เริ่มต้นเท่านั้นดินที่ทำให้พวกมันเติบโตฉันแค่รอคอยอย่างอดทนเด็กหญิงมองเธออย่างเงียบๆแล้วเงยหน้าขึ้นในแสงที่ลอดผ่านกิ่งก้านของต้นโอกอฝุ่นละอองกำลังเต้นรำเวลาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของดินถ้าคุณรู้จักรอคอยวันหนึ่งมันจะให้รางวัลคุณด้วยร่มเงาเรื่องที่3สงครามเริ่มต้นเมื่อไหร่ไม่มีใครจำได้อย่างแน่ชัดอีกต่อไปแล้วเมืองที่อยู่ทางเหนือของชายแดนเงียบสงบมาหลายสัปดาห์แล้วไม่มีไฟฟ้าน้ำมีจำกัดข่าวแพร่กระจายเพียงแค่เสียงกระซิบท้องฟ้าเป็นสีเทาไม่ใช่เพราะเมฆแต่เพราะควันและดินก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลมากขึ้นทุกวันมาลิกวัย8 ขวบเติบโตขึ้นในความเงียบนี้เขาไม่มีของเล่นแต่มีรถที่ทำจากกระป๋องเก่าที่เขาพบกองขยะและมีหุ่นที่ทำจากเศษผ้าเขาอยู่คนเดียวพ่อของเขาไปแนวหน้าเมื่อหลายปีก่อนส่วนแม่ของเขาทำงานที่ศูนย์ช่วยเหลือในตอนกลางวันและในตอนเย็นเธอก็เงียบสงบด้วยความเหนื่อยล้าวันหนึ่งเมื่อสงครามเข้าสู่ฤดูหนาวที่3มาลิกสังเกตเห็นวัตถุที่ลมพัดพาไปตามถนนมันมีสีสันและทำจากผ้ามันคือว่าวที่สายขาดมีรอยขาดบางจุดแต่ยังคงมีสีสันอยู่ดวงตาของมาลิกเป็นประกายเขาเข้าไปใกล้อย่างช้าๆรู้สึกเหมือนเจอสิ่งมหัศจรรย์เขาหยิบว่าวขึ้นมาเขาผูกสายเข้ากับด้ามไม้กวาดเก่าและในวันหนึ่งของวันที่หม่นหมอกเหล่านั้นหลังอาคารโรงเรียนที่หลังคาพังเขาปล่อยมันขึ้นสู่ท้องฟ้าในขณะนั้นเองเป็นครั้งแรกในหลายสัปดาห์ที่มีสีสันปรากฏบนท้องฟ้าขณะที่ว่าวลอยขึ้นมาลิกก็มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในใจเขาเขียนจดหมายสั้นๆลงบนกระดาษแผ่นเล็กด้วยลายมือเด็กๆฉันมาลิกอยากเชื่อว่าสงครามครั้งนี้จะจบลงถ้าคุณได้อ่านจดหมายนี้กรุณาเขียนอะไรบางอย่างถึงผมเกี่ยวกับสันติภาพเขาผูกจดหมายไว้ใต้ตัวว่าวจากนั้นปล่อยมันขึ้นสูงไปกับลมและในจุดหนึ่งเขาปล่อยเชือกว่าวลอยอยู่ในท้องฟ้ามันลอยห่างออกไปและหายไปจากสายตามาลิกเฝ้ารออยู่หน้าต่างจนถึงเช้าเขาอยากเชื่อว่าจะมีบางสิ่งเกิดขึ้นแต่เขาไม่รู้ว่าจะมีอะไรมา3 วันต่อมาในอีกประเทศหนึ่งห่างจากชายแดนเพียงไม่กี่กิโลเมตรเด็กหญิงอายุ3 ขวบชื่อเอลิโนขณะเล่นอยู่ในสวนหลังบ้านของเธอสังเกตเห็นบางสิ่งตกลงมาจากท้องฟ้ามันคือว่าวที่มีโน้ตติดอยู่ด้านล่างมันเขียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยลายมือที่ไม่เป็นระเบียบแบบเด็กๆเอเลนาอ่านจดหมายเห็นได้ชัดว่าเขียนโดยเด็กเล็กๆหัวใจของเธอรู้สึกบีบคั้นเธอแสดงให้แม่ดูแม่ของเธอพับจดหมายด้วยน้ำตาคลอและเก็บไว้แต่เอลิโนทำสิ่งอื่นเธอเขียนจดหมายใหม่ถึงมาลิกที่รักฉันได้รับจดหมายคุณฉันไม่รู้จักคุณแต่เราสามารถจินตนาการถึงสันติภาพด้วยกันได้ฉันจะบอกเล่าเรื่องราวของท้องฟ้าให้คุณฟังตอนนี้มันเป็นสีฟ้าหวังว่าท้องฟ้าของคุณจะเป็นสีฟ้าเช่นกันเธอผูกจดหมายนี้กับว่าวอีกตัวและปล่อยขึ้นไปบนท้องฟ้าเธอปล่อยมันไปหลังจากวันนั้นที่2 ฝั่งของชายแดนมีเด็กหลาย10 คนเริ่มผูกจดหมายกับว่าวที่พวกเขาทำเองบางอันไปถึงใครบางคนบางอันไม่เคยลงมาเลยแต่การแลกเปลี่ยนเล็กๆนั้นความหวังเล็กๆนั้นแพร่กระจายออกไปเป็นวงกว้างหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นได้พูดถึงจดหมายว่าวแปลกๆเหล่านี้เรื่องราวเริ่มถูกแชร์ในโซเชียลมีเดียผู้คนเริ่มแชร์จดหมายของเด็กๆเขาเริ่มแบ่งปันจดหมายที่เขาเขียนเพื่อสันติภาพแม้ว่าประเทศต่างๆจะยังคงเป็นศัตรูกันต่อไป
มีการสร้างสายสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นระหว่างผู้คนและในที่สุดเช้าวันหนึ่งมาลิกเห็นโปสเตอร์ใหม่บนกำแพงในเมืองที่เขาอาศัยอยู่องค์กรช่วยเหลือระหว่างประเทศจะจัดเทศกาลว่าวสันติภาพในเมืองเปิดให้ทุกคนเข้าร่วมโดยไม่มีอาวุธเป็นวันที่เงียบสงบว่าวลอยอยู่บนท้องฟ้าจดหมายปลิวไปกับสายลมวันนั้นมาลิกทำว่าวตัวเดิมอีกครั้งสีของมันจางลงไปบ้างแล้วแต่ยังคงบินได้และครั้งนี้เขาเขียนประโยคนี้ลงไปผมคือมาลิกผมเติบโตขึ้นในสงครามนี้แต่ผมได้เรียนรู้ที่จะเป็นเด็กในสันติภาพขอบคุณนะเด็กสาวที่ไม่รู้จักว่ายังคงลอยอยู่เหมือนร่องรอยบนท้องฟ้าเหมือนคำที่แขวนอยู่ระหว่างเด็กสองคนเรื่องที่ 4 โจนาธานครั้งหนึ่งเคยเป็นชื่อที่ก้องกังวานในโลกสถาปัตยกรรมด้วยการเพิ่มสัมผัสมนุษย์ในเส้นสายเย็นชาทันสมัยเขาเป็นที่รู้จักมากเมื่อเขาอายุ 30นิตยสารต่างๆเริ่มเรียกเขาว่าชายผู้สร้างอนาคตโครงการของเขาได้รับรางวัลการบรรยายของเขาถูกอ้างอิงในมหาวิทยาลัยต่างๆและที่สำคัญที่สุดคือเขาเองก็เชื่อเช่นนั้นไม่ใช่เพราะเขาเชื่อจริงๆแต่เพราะเสียงตบมือทำให้เขาเริ่มเชื่อเด็กน้อยในตัวเขาเคยไร้บ้านเคยรู้สึกถึงความแข็งของคอนกรีตที่หลังเด็กคนนั้นได้หายไปแล้วแทนที่ด้วยนาฬิกาแพงๆรถเร็วและห้องประชุมที่เย็นชาแล้วโครงการออโรราทาวเวอร์ก็มาถึงในใจกลางเมืองเป็นคอมเพล็กซ์2 หอคอยที่ยื่นขึ้นไปบนท้องฟ้าการออกแบบนั้นถือเป็นการปฏิวัติการแถลงข่าวการนำเสนอและนักลงทุนมูลค่าหลายล้านดอลลาร์โจนาธานเป็นทั้งสถาปนิกและหน้าตาของโครงการชื่อของเขามีอยู่ทุกที่7 เดือนหลังจากการเริ่มก่อสร้างเกิดการทรุดตัวที่หอคอยเหนือแม้จะไม่มีใครเสียชีวิตแต่ความเสียหายก็ใหญ่หลวงสื่อเริ่มโจมตีการตรวจสอบเริ่มขึ้นและในไม่ช้าพวกเขาก็ได้รู้ความจริงมีการทำผิดพลาดที่สำคัญคานหลักที่รับน้ำหนักถูกวางด้วยการคำนวณวัสดุที่ผิดพลาดและคนที่อนุมัติการคำนวณนั้นคือจอห์นเพียงแค่ลายเซ็นเดียวแต่ลายเซ็นนั้นทำให้การงานของเขาความน่าเชื่อถือและความมั่นใจในตัวเองพังทลาย1 เดือนต่อมาโจนาธานย้ายไปยังหมู่บ้านชนบทด้วยบัตรประชาชนปลอมชาวบ้านเรียบง่ายหลังหนึ่งไม่มีอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ปิดอยู่เขาลบตัวเองออกจากโลกออกไปเดินเล่นทุกเช้าวาดภาพในสมุดบันทึกเก่าแต่คราวนี้ไม่ใช่ตึกฟ้าแต่เป็นบ้านชั้นเดียวที่เรียบง่ายระเบียงที่สามารถนั่งได้ในสวนทางเดินที่เสียงคนสามารถสะท้อนได้เขาไม่เคยให้ใครดูภาพวาดเหล่านี้เพราะว่าเด็กน้อยในใจของเขาเริ่มพูดคุยอีกครั้งคราวนี้ด้วยเสียงกระซิบอย่าทำแค่สิ่งที่สวยงามทำสิ่งที่จำเป็นหลายเดือนผ่านไปคนในหมู่บ้านเริ่มสร้างข่าวลือเกี่ยวกับเขาคนที่หนีมาจากเมืองอาจจะเป็นอาชญากรเก่าหรืออาจจะเป็นนักเขียนแต่โจนาธานไม่เคยอธิบายอะไรให้ใครฟังจนกระทั่งคืนนั้นโรงเรียนเดียวในหมู่บ้านที่ไม่ได้ใช้งานมาหลายปีอยู่ในอาคารที่ถูกทิ้งร้างคืนนั้นฟ้าผ่าลงมาเกิดไฟไม่มีใครอยู่ข้างในแต่อาคารเกือบจะกลายเป็นเท่าฐานทั้งหมดเช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านมารวมตัวกันที่ซากปรักหักพังนายกเทศมนตรีพึมพำด้วยความเศร้าเราไม่มีงบประมาณสำหรับการบูรณะอยู่แล้วตอนนี้ไม่มีอะไรที่สามารถทำได้อีกแล้วโจนาธานยืนอยู่เงียบๆที่ขอบฝูงชนและเป็นครั้งแรกที่เขาพูดอะไรบางอย่างผมเป็นสถาปนิกมันเหมือนกับการสารภาพความผิดที่เขาแบกมาหลายปีถูกเปล่งออกมาเป็นคำพูดครั้งแรกในวันแรกๆไม่มีใครเชื่อใจเขาแต่เขาแสดงแบบแปลนของเขาโรงเรียนชั้นเดียวไม่ใช่3 ชั้นใช้พลังงานแสงอาทิตย์ตามธรรมชาติห้องเรียนที่มีแสงสว่างที่เด็กทุกคนจะรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเมื่อก้าวเข้าไปมีอาสาสมัครมารวมตัวกันช่างไม้ช่างก่อกำแพงเก่าครูเกษียณทุกคนทำอะไรบางอย่างจอห์นทำงานทั้งกลางวันและกลางคืนเสียงค้อนทำให้ความรู้สึกผิดในใจเขาแตกออกมันแตกสลายใช้เวลา1 ปีเมื่อโรงเรียนใหม่เปิดนี่คือโครงการแรกที่โจนาธานออกแบบไม่มีเสียงปรบมือและไม่มีการโฆษณาแต่เป็นครั้งแรกที่มันเป็นจริงในวันเปิดงานเด็กเล็กคนหนึ่งเข้ามาใกล้เขา
เขาถามว่าทำไมจากหน้าต่างของทุกห้องเรียนถึงมองเห็นต้นไม้เพราะว่าการได้มองต้นไม้ขณะเติบโตทำให้รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเติบโตเวลาผ่านไปปีโรงเรียนนั้นกลายเป็นโรงเรียนที่มีคนสมัครมากที่สุดในพื้นที่สถาปนิกคนอื่นๆได้ศึกษาดูโครงการนั้นของโจนาธานไม่มีอะไรที่แปลกใหม่แต่ทุกอย่างเป็นไปตามที่ควรจะเป็นโจนาธานไม่ได้สร้างตึกระฟ้าอีกเลยเขาไม่ได้รับโครงการหรูหราใดๆแต่ทั่วประเทศเขาได้ให้คำปรึกษาในโครงการโรงเรียนมากกว่า 20 แห่งเฉพาะในพื้นที่ที่ต้องการเท่านั้นในแผนที่กล่าวว่าเด็กต้องมาก่อนเท่านั้นและครั้งนี้หลักฐานไม่ได้เป็นแค่เหล็กกล้าแต่เป็นความเสียใจความถ่อมตนและความหวังที่ถูกวางไว้สิ่งที่ยกย่องมนุษย์มากที่สุดไม่ใช่สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่เขาทำแต่เป็นสิ่งที่เขาตัดสินใจสร้างขึ้นใหม่เมื่อมันพังทลายลง